ทีไรก็มีแต่เรื่องทุกข์เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหนโดนใครรังแกหรือเอาเปรียบเมื่อไรรีบมาทันใดให้ฉันช่วยทุกทีจากวันนี้ให้เธอคิดใหม่ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีทำให้เธอได้เรียนรู้ว่าเธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอไปนั่งเลยเดี๋ยวไปเสิร์ฟได้ได้ได้เอานี่เลยใช่ไหมพี่เสร็จนะเอาไงเอาล่ะเจ๊จ๊อดอ่านดวงให้ฟังหน่อยดิวันนี้ไอ้หมอเลิฟฟันยาเนี่ยมันทายว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะอ่านไปโอ้ยพี่มันยาวนะเอาหน้ายาวก็อ่านมาเหอะได้อ๋อยังคุณอย่าอ่านเลยฟังคนที่เกิดราศีกุมวันนี้จะมีเคราะห์เพราะปากจบฮะจบละเออแค่นี้เออโอ้โหมั่วป่ะวันเนี้ยอย่างเงี้ยคนที่เป็นใบ้เกิดราศีกุมก็ไม่มีขออ่ะดิขอมาแล้วเนี่ยนี่ตะเพ็ก๋วยเตี๋ยวเรือมาสดๆร้อนๆขอบใจนานมากแล้วเนี่ยเออโอ้โหอะไรเล่าเฮ้ยไอ้โก้อะไรทำไมมันร้อนลวกปากนี่วะอ้าวก๋วยเตี๋ยวนะเว้ยไม่ใช่น้ำแข็งใสนี่กินได้ระวังเองนี่อย่างนี้เขาเรียกว่ามีข้อพ่อปากหุ้ยแม่นมากเลยอ่ะจ๊อดอะไรดูให้ฉันบ้างดิเอาไปดูเองเลยไปดูเองโอ้โหแม่นขนาดนี้เลยเมื่อกี้แล้วเราเสียดวงชาวราศีกันวันนี้จันเป็นใจจะได้เจอเนื้อคู่ว้าแต่ไม่เห็นบอกเลยนี่ว่าเนื้อคู่ลักษณะเป็นยังไงแล้วงี้จะรู้ได้ไงอ่ะเนื้อคู่คนราศีกันเป็นคนมีอายุฐานะดีเป็นที่เกรงกลัวของชาวบ้านนี่นะหนังสือพิมพ์เขาไม่ได้เขียนอย่างนี้ซะหน่อยรู้ได้ไงเนี่ยรู้ดิก็ข้าคือหมอเลิฟเทวดาฉายาหมอเลิฟปัญญาจริงว่ามั่วไงเออหมอเลิฟปัญญาแล้วทำไมต้องปัญญาหมอเลิฟปัญญาด้วยอ่ะก็ข้าทายแม่นจนมีคนอยากมาชกปากข้างไงโม้ไปเนี่ยไอ้เปียอะไรกันแทกปากเย็นๆไว้นี่ไงนี่ไงนางหนูเนื้อคู่เองมาแล้วแต่ระวังหน่อยนะแกตัวหนักไม่ใช่เล่นขอโทษนะตำรวจมาแล้วมาทำไมพี่เสียไปไล่ไปเลยเนี่ยไอ้แม่ไอ้การจริงอ่ะไอ้แม่ว่ะแม่ว่ะเออแม่ว่ะไม่นะไม่นะฉันอยากมีผัวฉันไม่ได้อยากมีพ่อนะไม่เอาแล้วเนื้อคู่สิก็ฉันไม่เอาไอ้ขออย่างนี้มันฝืนก็ไม่ได้หรอกไม่จริงนะไม่จริงอ่ะตำรวจพี่เทวันครับตั้งหน้าตั้งตาอ่านตำราโง่เฮงแบบนี้จะเปลี่ยนจากเทวดาเป็นหมอดูเหรอครับใช่พี่ว่าจะไปรับจ็อบแถวสนามหลวงด้วยไม่ใช่ คือศาสตร์พยากรณ์เนี่ยนะเป็นสิ่งที่เทวดาควรจะศึกษาเอาไว้เราจะได้รู้ลักษณะว่าใครเป็นคนดีไงเราจะได้ช่วยได้ถูกคนไงถ้างั้นพี่เทวันช่วยดูให้ผมหน่อยได้ไหมครับว่าลักษณะอย่างผมกับพลอยสายเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันใช่ไหมครับระหว่างน้องกับพลอยใสเนี่ยนะครับผมคงต้องรอชาติหน้าทำไมอะครับเพราะชาตินี้น้องตายแล้วโอ้โหเทวดาเจ้าค่ะช่วยสำรวมด้วยนะเจ้าค่ะสำรวมไม่อยากได้เสียความเป็นแฟนจะมีแฟนจริงๆขอเป็นติ๊กเจษดาติ๊กเจษดาไม่ได้ขอเป็นหมักจงมองพระเอกแยมยโสธรก็ได้เจ้าค่ะพี่สำรวมนี่พี่จะไปเชื่อทำไมกับแค่หมอดูอ่ะคนที่จะมาเป็นแฟนเรานะเราก็ต้องเลือกเองอยู่แล้วว่าจะให้เทวดาช่วยทำไมใช่นั่นดิพี่ฉันเชื่อนะว่าพี่ไม่เอาเสียกวงเป็นแฟนหรอกถ้าพี่เอาอ่ะพี่กันหน้ามืดแล้วตั้งแต่เกิดมาแกก็เห็นฉันหน้าสว่างหรือไงล่ะ
พลอยสายพูดถูกแล้วนะเรื่องแบบนี้เทวดาช่วยไม่ได้หรอกขอเพียงสำรวมมีสติแล้วก็ไม่งมงายก็พอแล้วของแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะพูดกันแล้วไม่แคล้วกันนะดวงท่านดังราชสีขี่หลังเสือหากแม้นได้แต่งงานกับเนื้อคู่ก็จะเป็นการเสริมเพิ่มบารมีโอ้นี่กูต้องแต่งงานกับนางสำรวมจริงเหรอเนี่ยหากไม่แต่งภายใน3วันจะซวยไปตลอดชาติซวยแล้วกูโอ้ว่าถ้าขืนหรือแต่งไปเนี่ยนะซวยกว่าเดิมอีกนายเสียเอ้ยอ๋อนั่นน่ะสิแล้วมึงมีวิธีแก้เคล็ดยังไงไว้โกมีเอานี่ไปลองน้ำมันมวยดีมากเลยมา2ขวดเลยหุยกูไม่ได้เคล็ดขัดยอดนายโกอ่ะแล้วจะทำไงอ่ะครับเสี่ยในเมื่อมันเปลี่ยนแปลงดวงชะตาไม่ได้กูจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเว้ยไอ้ยานี่เราจะแปลงเพศแล้วเนี่ยถูกเฮ้ยคุณจะหาของใหม่มาใส่อีกหนึ่งอันเฮ้ยมาอย่างงั้นหมายความว่าจะหาหมวกใหม่มาใส่ไว้เพื่อจะเปลี่ยนแปลงบุคลิกไม่ให้ตรงกับลักษณะคู่ครองของนางสำรวมไงนี่แสดงว่าหรือจะแปลงตัวเองจริงๆใช่ไหมเนี่ยถูกแล้วดิงั้นว่าขอสร้อยดีมากเลยเรื่องนี้นี่เดี๋ยวปั๊บอย่านะอย่าแม่ทำตัวเป็นที่เกรงกลัวของชาวบ้านนี่เข้าข่ายเป็นเนื้อคู่ไอ้สำรวมมันนะอย่างงั้นปากไว้ก่อนนะตัวเองนี่สำรวมพี่เพชรอ่ะบอกอย่าคิดมากเลยชีวิตคนเราอ่ะมันกำหนดเองได้จะไปเชื่องมงายอะไรกับหมอเลิฟมันเล่าแล้วทำไมพี่เพชรก็ไม่บอกเองอ่ะอ้าวก็หมอเลิฟบอกว่าฉันน่าจะมีเคราะห์ซวยเพราะปากฉันก็ไม่อยากพูดโอ้ยนี่ขนาดพี่เพชรยังเชื่อหมอลอบเลยแล้วเนี่ยฉันไม่ต้องตกเป็นเมียเสียกวงจริงอ่ะเนี่ยแหมโอ้ยเอาหน้าเดี๋ยวช่วยคิดเองแหละรับรองแกไม่ตกอยู่ในเงื้อมือเสียกวงหรอกว่าแต่ว่าทำไงดีวะเฮ้ยฉันคิดออกแล้วพี่ก็หาผัวให้นางสำรวมสักคนดิเออสองก็ดีเฮ้ยไปถึงแฟนเอาแค่แฟนก็พอไปหลอกแค่สึกกลัวมันเชื่อว่าเป็นแฟนฉันแค่นั้นก็พอแล้วโอ้โหนี่แฟนด้วยไม่ใช่เซเว่นจะไปหาที่ไหนง่ายๆล่ะเออว่ะเอาที่ไหนดีวะนึกออกแล้วเฮ้ยไอ้ต๊อดเองก็ยอมพีกายตกเป็นของนางสำรวมซะทีสองทีไม่เป็นไรหรอกคุยกันเองนะตามนี้แหละไอ้ต๊อดจอก็ไม่ช่วยอ่ะพี่เพชรพี่เพชรช่วยฉันนะพี่เพชรช่วยเป็นแฟนฉันหน่อยนะเอาไปหลอกเสียกวงนะพี่เพชรนะพี่เพชรนะจะไม่ลืมคุณเลยนะพี่สวยเพราะปากจนได้กู